Whistleblower doctor turned national hero, now a victim of the very disease he tried to warn others about. ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อู่ฮั่น 2019 ทางการจีนแถลงแล้วนะฮะว่ามันกำลังกระจายไปทั่วโลกมีการยืนยันพบผู้ป่วยโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะเปลี่ยนโฉมของการตรวจรักษาคนไข้เลยนะคะเพราะว่าโควิดเนี่ยแพร่กระจายได้เร็วมากไม่มีใครเดาถูกว่ามันจะมาเป็นแพนเดมิกหรือว่าการระบาดทั่วโลกแบบนี้ค่ะจริงๆเนี่ยไม่รู้จักมันเลยนะไวรัสตัวนี้สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือมันเป็นโคโรนาไวรัสมันเป็น RNA ไวรัสในช่วงแรกเรายังมีความรู้เกี่ยวกับโควิดน้อยมากนะฮะเรายังไม่รู้ว่าระยะแพร่เชื้อเป็นยังไงรักษายังไงนะครับต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเลยนะแล้วความที่เป็นหมอโรคติดเชื้อเรารู้ว่าโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันเป็นโรคที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันเดินทางในอากาศมันไม่ได้จากการสัมผัสแล้วมันไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสีอันนี้แหละที่น่ากลัวเราก็เริ่มเป็นห่วงแล้วก็ตอนนั้นเรามีคนจีนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากคือเราก็ไม่อยากกระต่ายตื่นตูมจนเกินไปแต่เราก็ติดตามข้อมูลจากจีนเราก็เริ่มเห็นจีนเริ่มขยายมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ละเรายอมมากดีกว่าน้อย3 กุมภาพันธ์เราตัดสินใจเปิดวอลลุ่มตอนนั้นข้อมูลมันไม่ได้ว่าในวู่ฮั่นมันกระจายเยอะผมคิดว่าคงไม่มีใครเปิดวอลลุ่มในเวลานั้นซึ่งมีคนติดเชื้อเพียงแค่ประมาณหลัก10คือ10-20 คนต่อวันอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีใครเปิดวอลลุ่มผมมีทุกครั้งที่มีเหตุวิกฤตที่ต้องประเมินว่าเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นมันจะสั้นหรือจะยาวมันจะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนตอนนั้นก็มีการประชุมกันกับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับก็สัปดาห์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2 ครั้งนะครับเพราะว่าต้องเกาะติดสถานการณ์ตลอดนะครับชื่อก็บอกเลยครับว่าเป็นการที่จะต้องมานั่งวางแผนกันไม่เฉพาะแพทย์นะทั้งพยาบาลทั้งเภสัชทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมานั่งคุยกันถึงการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตการจัดเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากรรวมทั้งถึงพวกเวชภัณฑ์ครุภัณฑ์ทุกเรื่องเลยครับผมว่าจุดประสงค์ของวอลลุ่มคือทำไงก็ได้ให้สถานการณ์ของหน่วยงานองค์กรโดยเฉพาะโรงพยาบาลศรีราชอยู่รอดที่นี่คือโรงเรียนแพทย์นะมีหน่วยโรคติดเชื้อมีภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันสังคมซึ่งเราก็คุยกันพอเราคุยกันมีความรู้สึกว่าเราเตรียมการไว้ก่อนดีกว่าที่จะไม่เตรียมการพอเราตัดสินใจเตรียมการเราก็เริ่มเข้าสู่เฟสแรกแล้วอันที่1คือเช็คสต็อกของทุกอย่างในศรีราชว่าอะไรที่จำเป็นสำหรับการจัดการดูแลโควิด -19 อะไรที่ขาดนี่พอดูโคโรนาไวรัสหน้ากากธรรมดาคงจะไม่ได้เราก็เริ่มมองหาอะไรที่ต้องใช้บ้างเช่น N95 ชุดหมีก็เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มคุยกันแล้วตอนนั้นรู้ว่าประเทศไทยไม่มีเราประสานกับกระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นยาพาวิพิลาเวียไม่มีถ้าเราสู้โดยที่เราไม่มียาเราจะจัดการอย่างไรเรารู้อย่างเดียวมันจู่โจมปอดเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นทีมเครื่องช่วยหายใจเราต้องทีมเข้มแข็งตรงนี้เราก็เริ่มวางระบบตรงนี้มีอะไรบ้างนั่นคือเฟสของการเตรียมตัว02เปลี่ยนรับโค้ด E ไปอักดาครับโค้ด E จริงๆตัว E เนี่ยย่อมาจาก emerging disease นะคะไม่ใช่ emergency นะโค้ด E เนี่ยจริงๆเราใช้โค้ดต่อเมื่อเราเจอว่าคนไข้สงสัยหรือว่าเจอว่าเป็นคนไข้ติดเชื้อแล้วเราต้องการจะเคลื่อนย้ายจริงๆโค้ด E เป็นโค้ดที่เกิดมาเพื่อป้องกันการ contamination ระหว่างกันและกันนะคะคนไข้ที่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้สูงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาเคลื่อนย้ายด้วยวิธีการปกติด้วยเส้นทางปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เ
ว25ตารางเสร็จสิ้นเปลี่ยน วันแรกที่มีคนไข้คนจีนเนี่ยผมไม่ได้ตื่นเต้นเพราะผมรู้ว่าเรามีแผนนี้ทดสอบมาหลายครั้งเคยมีเคสที่เราสงสัยอีโบลามีเคสที่เราสงสัยโรคติดเชื้อทั้งหลายก็ใช้แผนนี้แหละครับในการดำเนินการหลังจากนั้นเมื่อทำการตรวจสงสัยแล้วจะเอาคนไข้เข้าโรงพยาบาลเราจะมีเส้นทางพิเศษหอผู้ป่วยทองคำที่อยู่บนชั้น4นะครับของอาคารแต่เขามีลิฟต์เฉพาะก็ชูดขึ้นไปที่หอผู้ป่วยเลยคือหอผู้ป่วยแยกโรคทองคำเมฆโตนะครับเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะทางเกี่ยวกับโรคติดต่อทางอากาศนะครับอันนี้ทางโรงพยาบาลก็มีการก่อสร้างมาเป็นเวลานานแล้วนะครับในต่างประเทศเราก็จะเรียก Bio Containment Unit นะครับหมายความว่าเป็นห้องแยกโรคที่อยู่แยกไปโดยเฉพาะไม่ได้อยู่ไปปะปนกับหอผู้ป่วยอื่นนะครับแต่เดิมเนี่ยของเราเนี่ยรับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอย่างพวกวัณโรคแต่พอมันมีโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นมาอย่างเช่นโควิด -19 เนี่ยนะคะของเราก็เลยได้มีโอกาสเนี่ยที่จะใช้งานห้องแรงดันลบเนี่ยนะคะในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้จริงๆแล้วในรอบแรกเนี่ยเราถึงกับเตรียมการICU ที่หอผู้ป่วยแยกโรคทองคำเมฆโตแล้วเราก็เตรียมการ ICU โคฮอร์ทของเราที่ตึกอัสดางชั้น 3 ด้วยทางการจีนระดมคนงานมากกว่า 1,000 คนเร่งก่อสร้างโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อประเทศจีนถึงขั้นทำโรงพยาบาลสนามแสดงว่าโรงพยาบาลของคุณนี่รับไม่ได้แล้วเหรอเพราะนั้นในความคิดนี้ก็คือว่าให้ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเล็กๆแล้วแหละก็เลยกลับมาคุยกับทีมใหม่เลยว่าเราจะทำยังไงผมเชื่อว่าก็มีคนจำนวนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าผมตื่นตัวเกินไปหรือเปล่าผมเองก็ยกเลิกการไปต่างประเทศก่อนผมยังถูกคำถามเลยว่าอาจารย์มันอยู่เฉพาะที่จีนผมก็บอกไม่ได้นะพวกแพนเดมิกเนี่ยระวังการเดินทางนี่แหละจะเกิดการติดเชื้อจุดเปลี่ยนมันคือเริ่มมีการติดเชื้อในประเทศนั่นคือจุดเปลี่ยนตอนนั้นคือทุกคนแพนิคหมดผมแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าการระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มขึ้นจริงๆแล้ว